มนุษย์คนหนึ่งมีช่วงชีวิตที่สั้นมาก แต่ความทรงจำใน DNA มันถูกบันทึกมาเป็นทางไม่เคยขาดสาย ตั้งแต่เริ่มต้นกำเนิดของเผ่าพันธุ์จนมาถึงคุณ และจะอยู่ต่อไปจนกว่ามนุษย์จะสูญพันธุ์ มันจึงไม่แปลกที่บางครั้งความทรงจำของบรรพบุรุษจะปรากฏกับคุณในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นความฝันหรือนิมิตที่อยู่ๆก็ตระหนักรู้ถึงเรื่องราวในอดีตขึ้นมาได้ การจะให้ความทรงจำใน DNA ปรากฏชัดและนานขึ้นจำเป็นต้องเข้าสู่กระบวนการลดการใช้ร่างกายเพราะในขณะที่จิตสำนึกควบคุมการทำงานของร่างกายอย่างเต็มที่เงาที่อยู่ใน DNA จำเป็นจะต้องให้คุณเป็นผู้นำในการตัดสินใจเพื่อให้พาหนะที่บรรทุก DNA นี้อยู่รอดปลอดภัยตามที่คุณเห็นสมควรแต่เมื่อใดที่คุณลดบทบาทหรือจดจ่อกับชีวิตประจำวันน้อยลงเช่นตอนพักผ่อนตอนนอนตอนเคลิ้มหรือตอนเหนื่อยมากๆความทรงจำใน DNA ของคุณจะปรากฏออกมาในรูปแบบของความทรงจำที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อนหรือในรูปแบบของความฝันบางคนสามารถเข้าถึงความทรงจำของบรรพบุรุษได้บ้างแต่ก็ยังไม่รู้ถึงขอบเขตของมันทั้งหมดจึงไม่รู้วัตถุประสงค์ของความทรงจำที่ปรากฏขึ้นนั้นและไม่สามารถจัดการภาวะนั้นได้อย่างเหมาะสมและบางคนก็เลือกตัดสินใจนำมันออกมาแสดงโดยขาดวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนเพราะเป็นความเข้าใจว่ามีเพียงตนเองเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงประสบการณ์นี้ได้หรืออาจใช้คำจำกัดความว่าเป็นการเข้าทรงซึ่งในที่นี้จะไม่กล่าวถึงว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมแต่การเข้าถึงความทรงจำใน DNA ได้นั้นเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับดวงจิตที่เวียนว่ายตายเกิดมาจนเกือบครบตามเป้าหมายเกี่ยวกับ DNA มนุษย์รู้จักมันไม่ถึง 5%เราไม่ได้เรียนรู้การใช้ประโยชน์อีก 95% ที่เหลือของมันหรือเรียกง่ายๆว่าจริงๆก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรและใช้ยังไงได้บ้างสำหรับคนที่เข้าถึงความทรงจำใน DNA ที่มากกว่า 5% นั้นก็ยังอยู่ในกลุ่มสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการเข้าใจคลาดเคลื่อนและอาจทำให้เกิดความแปลกแยกความขัดแย้งกับคนปกติทั่วไปเนื่องจากการยึดติดประสบการณ์ที่แตกต่างนั้นและสำคัญว่าสิ่งนั้นมีความพิเศษจากผู้อื่นประกอบกับการถูกปฏิเสธในทางวิทยาศาสตร์ว่าสิ่งเหล่านั้นพิสูจน์ไม่ได้จึงอาจทำให้เขารู้สึกไม่พอใจที่ถูกกล่าวหาว่าประสบการณ์ของตนนั้นเป็นเรื่องหลอกลวงหรืองมงายซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือคนเหล่านั้นจะพยายามปกป้องตัวเองด้วยการทำตัวเองให้เหนือกว่าหรือทำให้คนอื่นรู้สึกกลัวสร้างต่อเติมเรื่องราวไปไกลเกินกว่าความเป็นจริงจึงทำให้กลายเป็นเรื่องที่แต่งเสริมมากกว่าเดิมซึ่งนั่นกลายเป็นการทำลายข้อเท็จจริงของภาวะการนั้นไปอย่างน่าเสียดายและผลบังคับต่อเรื่องนี้ก็เหมือนให้เลือกแค่ขาวหรือดำเหลือทางเลือกเพียง2 ทางคือเชื่อกับไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่และท้ายที่สุดก็แบ่งฝ่ายแบบใช้อารมณ์และกลายเป็นหลงทางทั้งคนที่เชื่อและคนที่ไม่เชื่อปะทะคารมกันจนออกนอกเรื่องเขาถึงว่าอย่าไปยึดติดกับนิมิตเพราะมันจะกลายเป็นเรื่องของคนตาบอดคลำช้างในขณะที่ผู้ที่สามารถเข้าถึงความทรงจำใน DNA ได้ทั้งหมด
หรือเกือบจะทั้งหมดมีความตระหนักรู้ว่าจะรับมือกับภาวะนี้เช่นไรและทั้งหมดนั้นเลือกที่จะรับรู้เป็นเพียงส่วนตัวหรือที่เรียกว่าปัจจตังเพราะเขารู้ว่าประสบการณ์ในส่วนนี้คนส่วนมากไม่สามารถทำความเข้าใจได้ดังนั้นผู้ที่เข้าถึงความทรงจำใน DNA ได้ทั้งหมดจึงรู้ความหมายและวัตถุประสงค์ของชีวิตและเขายังตระหนักถึงความแตกต่างของประสบการณ์ระดับจิตวิญญาณบางคนเลือกที่จะอยู่เงียบๆไม่บอกใครเพราะรู้ว่าไม่มีประโยชน์ที่จะกล่าวถึงสิ่งที่รู้เฉพาะตนบางคนก็เลือกที่จะชี้ทางให้ผู้อื่นโดยดูจากศักยภาพของผู้รับหรือผู้ที่ถึงวาระอันสมควรแล้วและสำหรับบางคนก็เลือกที่จะเพิกเฉยเพราะเขารู้ว่าสักวันหนึ่งดวงจิตเหล่านั้นก็จะวิวัฒนาการตัวเองโดยการผ่านการเกิดบ่อยภพบ่อยชาติได้ทำไมบางคนถึงรู้สึกว่าตัวเองเป็นเทพแล้วทำไมหลายๆคนถึงไม่รู้สึกนั่นก็เพราะว่าเราเคยมีบรรพบุรุษในช่วงอารยธรรมเก่าร่วมกันมาก่อนในยุคที่สิ่งมีชีวิตที่เราเรียกกันว่าเทพเป็นประชากรของโลกดังนั้นหากใครจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นเทพใดๆซ้ำกับคนอื่นๆก็อย่าได้พยายามไปเอาชนะหรือตัดสินว่าใครจริงใครหลอกเพราะบางทีเขาก็สืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษร่วมกันกับคุณและมีความทรงจำใน DNA แบบเดียวกันซึ่งจริงๆแล้วพวกคุณเป็นพี่น้องร่วมบรรพบุรุษกันบางคนสามารถเข้าถึงความทรงจำของบรรพบุรุษได้ไกลกว่านั้นตั้งแต่ยุคก่อนที่จะมาอย่างโลกนี้ด้วยซ้ำไปจะย้อนกลับไปได้มากน้อยก็อยู่ที่การฝึกฝนการลดการใช้พาหนะนี้เพราะร่างกายที่ทึบตันที่เกิดจากระดับความสั่นสะเทือนที่ต่ำมันต้องใช้ทรัพยากรพลังงานเป็นอย่างมากในการคงสภาพของร่างกายที่ทึบตันนี้และยังต้องรวบรวมพลังงานที่เหลือสำหรับควบคุมและดำเนินการภายในร่างกายนี้ในตอนที่เกิดใหม่แต่ละภพชาตินั้นเราสามารถจำภพชาติเดิมได้แต่การพยายามเข้าควบคุมพาหนะมันถูกแลกด้วยการที่ต้องสูญเสียพลังงานที่สามารถเข้าถึงความทรงจำใน DNA ไปเพราะเราจำเป็นจะต้องลดระดับความสั่นสะเทือนลงมาเพื่อให้อยู่ในระดับเดียวกันกับพาหนะที่มีความหนาทึบนี้พอจะอธิบายเป็นภาพให้เห็นได้ง่ายขึ้นก็คือเหมือนกับเมมโมรีที่ถูกจัดเก็บอยู่ในฮาร์ดดิสก์มันมีความทรงจำทุกอย่างอยู่ในนั้นแต่ร่างกายก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ซึ่งจะมีทั้งรุ่นโบราณและรุ่นทันสมัยมีสเปคที่ต่างกันสำหรับมนุษย์ในยุคอารยธรรมที่ 4นี้ก็ดูจะเหมือนเป็นคอมพิวเตอร์รุ่นโบราณสเปคต่ำจึงทำให้เปิดไฟล์ได้เพียงบางส่วนหรือเปิดไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปถ้าหากคุณจะพยายามเปิดไฟล์ MP4 ในคอมพิวเตอร์ระบบปฏิบัติการ DOS มันจึงดูเหมือนว่าเป็นการกระทำที่เปล่าประโยชน์มากและนี่คือข้อจำกัดของพาหนะที่เรียกว่ามนุษย์ดังนั้นการพยายามสงบนิ่งหรือการทำสมาธิเพื่อลดการใช้หรือลดการควบคุมร่างกายนี้ยิ่งทำได้มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำให้หลุดจากการสร้างคลื่นความสั่นสะเทือนต่ำนี้ได้มันจะช่วยให้คุณสามารถกลับไปสู่คลื่นความถี่ที่สูงขึ้นและเข้าถึงความทรงจำใน DNA ที่ถูกจัดเก็บไว้ในช่วงความถี่ที่สูงกว่าได้ทักษะนี้สามารถสะสมและถ่ายทอดได้ทาง DNA
ดังนั้นดวงจิตโดยส่วนมากจึงมักกลับมาเกิดในกลุ่ม DNA เดิมของตัวเองหรือกลับมาเกิดเป็นลูกหลานในตระกูลนั้นๆเพื่อมาใช้คุณสมบัติเก่าที่ได้สะสมมาทางสายพันธุกรรมจึงมีคำที่อธิบายว่านั่นคือกรรมของเผ่าพันธุ์เมื่อดวงจิตสะสมประสบการณ์ข้ามภพข้ามชาติจึงทำให้เกิดเป็นทักษะโดยอัตโนมัติในภพชาติถัดไปโดยไม่จำเป็นต้องฝึกฝนซ้ำอีกหรือที่เรามักจะเข้าใจว่ามันคือพรสวรรค์หรืออภิญญาการที่คุณพยายามฝึกฝนอะไรมันจะถูกบันทึกไว้และสามารถเก็บไปใช้ได้ข้ามภพข้ามชาติเลยทีเดียวจึงอย่าได้กังวลไปว่าการพยายามฝึกฝนอะไรไปแล้วจะเสียเวลาเปล่าเพราะท้ายที่สุดสิ่งที่คุณฝึกฝนเหล่านั้นมันจะกลายไปเป็นสิ่งที่พวกคุณเรียกว่าพรสวรรค์ถ้าเร็วหน่อยก็จะเกิดในภพชาตินี้เลยทันทีพาหนะที่มีความสั่นสะเทือนต่ำนี้มีคุณสมบัติการสร้างและการรับรู้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจจะมีองค์ประกอบพื้นฐานเป็นคาร์บอนและเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของยุคนี้เท่านั้นนั่นเพราะก่อนหน้านี้อารยธรรมบนโลกที่ผ่านมานั้นไม่ใช่อารยธรรมคาร์บอนแต่เป็นอารยธรรมที่มีซิลิคอนเป็นธาตุองค์ประกอบพื้นฐานซิลิคอนทำปฏิกิริยาน้อยกว่าธาตุที่คล้ายกันคือคาร์บอนจึงทำให้เกิดการสร้างประสบการณ์การรับรู้ที่มีความหลากหลายน้อยกว่าและยังไม่เพียงพอต่อการทำภารกิจของดวงจิตที่มีหน้าที่มาหาประสบการณ์ในการเป็นรูปธรรมที่มีคลื่นความถี่ต่ำนี้ดังนั้นเมื่อจบอารยธรรมในยุคที่3แล้วจึงเกิดการล้างระบบซิลิคอนออกไปและเป็นหน้าที่ของบางอย่างที่อยู่นอกระบบสุริยะจักรวาลที่ต้องนำสายพันธุ์ที่มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบพื้นฐานมาดำเนินอารยธรรมยุคที่4ต่อไปคาร์บอนมีคุณสมบัติทางเคมีที่สามารถทำพันธะกับตัวเองและธาตุอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากทำให้เกิดเป็นสารประกอบอื่นอีกกว่า10 ล้านชนิดแต่ว่ามันมีแรงยึดเหนี่ยวทางเคมีที่ต่ำจึงทำให้รูปธรรมที่เกิดจากคาร์บอนมีขนาดที่เล็กและอายุขัยสั้นตามคุณสมบัติของธาตุแน่นอนว่ายังมีดวงจิตที่เก่าแก่อยู่มาตั้งแต่3 อารยธรรมก่อนหน้านี้และได้มาเกิดในยุคที่4ใน DNA ใหม่นี้ด้วยความทรงจำใน DNA ยุคซิลิคอนถูกอัปโหลดไปเก็บไว้ยังแหล่งรวมเมมโมรีของโลกถ้าจะให้นึกภาพออกให้คุณนึกถึง iCloud Google Drive ที่เราไม่จำเป็นต้องเก็บข้อมูลไว้กับตัวเองหรือถ่ายทอดผ่านทาง DNA เพียงอย่างเดียวแต่เอาไปฝากไว้กับโลกไกอาหรือพระแม่ธรณีซึ่งก็ยังรักษาความทรงจำเดียวกันไว้เป็นอย่างดีจึงอย่าได้กังวลว่าการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตยุคหนึ่งจะทำให้ความทรงจำนั้นหายไปตลอดกาลเพราะดวงจิตนี่แหละที่ได้ทำหน้าที่บันทึกนอกจากจะเก็บไว้ใน DNA แล้วยังส่งไปเก็บไว้กับแหล่งรวมเมมโมรีของโลกอีกด้วยดวงจิตเก่าๆที่ได้เวียนตายเวียนเกิดเมื่ออารยธรรมก่อนนั้นส่วนมากได้จบภารกิจและออกจากวัฏจักรนี้ไปกว่าค่อนเลยทีเดียวในช่วงท้ายๆของภารกิจนั้นดวงจิตจะมีประสบการณ์การเกิดเป็นเกือบทุกสิ่งแล้วดังนั้นโดยธรรมชาติจึงมักจะไม่ค่อยกลับมาสนใจเรื่องที่เคยได้บันทึกไปก่อนหน้านั้นแล้ว
ประกอบกับการมีทักษะในการสั่นสะเทือนตัวเองให้มีระดับความถี่ที่สูงขึ้นและเข้าถึงอีก 95% ใน DNA ได้ดีจึงรู้ว่าในความทรงจำมีอะไรยังขาดอะไรและจะทำอะไรต่อไปเพื่อให้จบภารกิจอันยาวนานนี้สำหรับดวงจิตใหม่ๆที่มาพร้อมกับอารยธรรมยุคที่ 4ไม่ได้มีประสบการณ์เกี่ยวข้องกับ3อารยธรรมก่อนหน้าจึงอาจจะไม่มีความรู้สึกสนใจหรือไม่ได้เชื่อมโยงกับชุด DNA ที่มีซีลากอนเป็นองค์ประกอบพื้นฐานเขาจึงทำหน้าที่ตามกระบวนการตามลำดับขั้นตอนตามปกติก็คือการเกิดเป็นทั้งพืชสัตว์และสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเรียนรู้และจดจำระบบพื้นฐานทั้งหมดของทุกสิ่งมีชีวิตตั้งแต่การดำรงชีวิตการสืบพันธุ์และการเอาตัวรอดเป็นต้นส่วนมากดวงจิตเหล่านี้จะต้องไปต่อในอารยธรรมยุคที่ 5ด้วยอารยธรรมยุคที่ 5นั้นจะไม่ได้ใช้คาร์บอนเป็นองค์ประกอบพื้นฐานอีกต่อไปแต่ยังมีดวงจิตเก่าแก่ตั้งแต่อารยธรรมยุคที่ 1ที่จะต้องไปเกิดในยุคนั้นอยู่บ้างพอสมควรเพราะเป็นข้อตกลงร่วมกันของบางสาย DNA ที่ตั้งใจจะสะสมใหม่ที่มากกว่าหรือว่าดวงจิตเหล่านั้นมีความเกี่ยวพันกันมีพันธสัญญามีข้อตกลงร่วมกันและมีผู้ให้กำเนิดเดียวกันด้วยซึ่งในยุคอารยธรรมที่ 4นี้พยายามให้คำจำกัดความและอธิบายผู้ให้กำเนิดว่าเป็นมารดาในบางศาสนาอธิบายรูปพรรณให้เข้าใจและเห็นภาพได้ง่ายขึ้นซึ่งจะว่าไปแล้วก็ใกล้เคียงนะแต่จริงๆแล้วรูปธรรมนั้นเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่มีคุณสมบัติในการเปล่งแสงได้และจากบางมุมก็สามารถตีความตามความคุ้นเคยของมนุษย์ว่าเหมือนนกก็ได้เช่นกันความจริงแล้วรูปธรรมที่มีความสั่นสะเทือนระดับสูงนั้นไม่ได้อยู่ในกรอบที่ต้องมีเพศไม่ว่าจะเพศชายหรือเพศหญิงอย่างเราๆท่านๆหรอกนะที่ใช้คำว่ามารดาก็เป็นการอธิบายให้เราเข้าใจง่ายขึ้นว่าคือผู้ให้กำเนิดแต่เพื่อให้เป็นที่เข้าใจได้ง่ายขึ้นรูปลักษณ์ของผู้ที่ให้กำเนิดจึงถูกอธิบายและเล่าต่อกันมาว่าเป็นกาสีขาวหรือแม่กาเผือกในทางกลับกันถ้าบอกว่าผู้ให้กำเนิดเป็นแสงคนปกติทั่วไปจะเกิดความสงสัยว่าแสงจะคลอดลูกได้ยังไงดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการอุปมาอุปไมยขึ้นมาแต่ว่าคำอธิบายที่ถูกส่งต่อผ่านการเวลาก็มีถูกบิดเบือนทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจทั้งด้วยความคิดว่าทำไปด้วยเจตนาที่ดีหรือยกย่องบ้างก็ตามแต่นั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนไปจนไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรเสริมและยังทำให้ข้อเท็จจริงนั้นขาดความน่าเชื่อถือไปโดยปริยายแต่ยังพอมีทางจบความผิดเพี้ยนนี้ได้อยู่บ้างนะคือต้องกลับไปที่ความทรงจำใน DNA ซึ่งต้องอาศัยเอาจากดวงจิตเก่าๆนั่นแหละที่จะเข้าถึงเมมโมรีที่ฝากไว้กับโลกได้